เฒ่าท่านหนึ่งเล่าให้ผมกับวิชาฟังว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้เกี่ยวข้องกับเด็กหนุ่มชื่อไอ้ทิ้งมันอยู่กับยายของมัน2 คนที่ได้ชื่อว่าทิ้งก็เพราะแม่ของมันไปทำงานเมืองไกลพอกลับมาก็ท้องแก่ไม่มีพ่อพอคลอดมันออกมาก็ทิ้งมันไว้ให้ยายเลี้ยงแล้วหนีหายออกไปจากหมู่บ้านอาจจะเป็นเพราะอายที่ท้องไม่มีพ่อหรืออะไรก็ไม่อาจจะรู้ได้จนไอ้ทิ้งอายุได้17-18 ปียายของมันก็เสียชีวิตไปด้วยโรคชราปล่อยให้ไอ้ทิ้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายก่อนตายยายได้มอบห่อผ้าสีแดงห่อหนึ่งให้ไอ้ทิ้งไว้บอกว่าห่อผ้านี้จะช่วยให้ไอ้ทิ้งอยู่คนเดียวได้อย่างไม่ลำบากไอ้ทิ้งแปลกตรงที่ถ้ามันโมโหมันจะมีพละกำลังมากกว่าคนปกติตอนเป็นเด็กเวลาไปเล่นกับเพื่อนๆถ้าโดนเพื่อนแกล้งหรือรังแกเมื่อมันโมโหเด็กพวกนั้นเป็นต้องเจ็บตัวทุกรายไปไม่มีเว้นจนได้ฉายาหน้าหดหู่จากเพื่อนๆว่าไอ้เด็กผีมันกลายเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนเพราะทุกคนจะบอกว่ามันเป็นลูกผีไม่ใช่ลูกคนอีกอย่างที่ทำให้ทิ้งไม่ค่อยจะมีเพื่อนก็เพราะว่าในหมู่บ้านลือกันว่ายายของทิ้งนั้นเป็นผีปอบให้ลูกหลานห่างจากบ้านหลังนี้และไอ้ทิ้งเป็นหลานของผีปอบที่มันมีกำลังเยอะอาจจะเป็นเพราะมันเล่นของเล่นอาคมดังนั้นชาวบ้านจึงห้ามไม่ให้ลูกหลานมาเล่นหรือสุงสิงกับไอ้ทิ้งแต่ไอ้ทิ้งรู้ดีแก่ใจว่าตนเองไม่ได้เล่นของเล่นอาคมและยายของมันก็ไม่ได้เป็นปอบแบบที่ชาวบ้านล่ำลือกันเมื่อไม่มียายแล้วไอ้ทิ้งก็อยู่บ้านทำมาหากินอย่างโดดเดี่ยวไร้ญาติไร้เพื่อนเพราะทุกคนกลัวว่าไอ้ทิ้งต้องเป็นผีสางไอ้ทิ้งต้องเป็นผีเป็นสางอย่างแน่นอนแต่ถึงอย่างนั้นไอ้ทิ้งก็อยู่ได้อย่างไม่ลำบากนักเพราะถ้ามันไปหาปลามันก็จะโชคดีได้ปลาตัวโตๆมากมายเท่าที่มันต้องการหรือจะทำอะไรมันก็จะโชคดีเสมอแม้แต่เข้าป่าหาเห็ดคนอื่นได้นิดเดียวแต่ไอ้ทิ้งจะได้เห็ดมากมายล้วนแล้วแต่ดอกใหญ่เป็นเห็ดที่หายากราคาแพงน้ำผึ้งป่าที่ว่าหายากไอ้ทิ้งก็จะได้ออกมาจากป่าเป็นประจำเลือกสวนไร่นาที่ยายทิ้งให้ไว้2 ไร่กว่ามะม่วงขนุนกล้วยที่มันปลูกไว้รอบๆที่นาทุกต้นล้วนออกดอกออกผลเต็มต้นลูกสวยสมบูรณ์จนคนในหมู่บ้านคนที่ไม่มีต้องมาขอแบ่งจากมันไปกินซึ่งรสชาติของผลไม้ที่สวนของมันก็หวานขึ้นชื่อข้าวที่มันปลูกไว้ไร่กว่าเมื่อเก็บผลผลิตก็ได้จำนวนมากมายเก็บไว้กินเป็นปีก็ไม่หมดไอ้ทิ้งมันเป็นคนที่มีน้ำใจมากคนที่ยากจนหรือไม่มีอะไรกินไอ้ทิ้งจะแบ่งปันจนเรื่องในสมัยเด็กของมันทุกคนก็ลืมเลือนไปเริ่มมีเพื่อนมีฝูงมากมายหรืออาจจะเป็นที่เขาว่ามีเงินเรียกว่าน้องมีทองคนก็เรียกว่าพี่หรือเปล่าก็ไม่อาจจะรู้ได้จนอยู่มาวันหนึ่งได้มีกลุ่มคนอพยพมาจากทางอีสานใต้กลุ่มคนกลุ่มนี้มีประมาณ10 คนได้มาขอตั้งรกรากอยู่ทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านตรงป่ารกร้างหนาทึบพวกเขาเข้ามาถากถางเพื่อสร้างบ้านเรือนและเป็นที่ทำกินกลุ่มคนที่เข้ามาเป็นญาติพี่น้องกันมีอยู่3 ครอบครัวพวกเขาสร้างบ้าน3 หลังไว้ไม่ห่างกันมากนะทั้ง3 ครอบครัวคนที่เป็นเหมือนหัวหน้ากลุ่มก็คือลุงกล้าวันหนึ่งลุงกล้ากับลูกชายชื่อไอ้ทนเข้าไปที่หมู่บ้านเห็นชาวบ้านกำลังกุ้มรุมอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งเมื่อลุงกล้าเข้าไปดูจึงรู้ว่าอีพลิ้งกำลังดิ้นรนตาขวางอาละวาดปาข้าวของเอามือกุมท้องร้องเหมือนเจ็บปวดทรมานหลายคนช่วยกันจับแต่ก็สู้แรงของอีพลิ้งไม่ได้ชาวบ้านหลายคนบอกว่ามันเสียสติไปแล้ว
ช่วยกันจับมันไว้เร็วๆลุงกล้าเลยพูดขึ้นกลางกลุ่มของชาวบ้านเหล่านั้นว่ามันไม่ได้เสียสติหรอกมันถูกผีเข้าชาวบ้านหันหน้ามามองลุงกล้าเกือบพร้อมกันแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะลุงกล้าจ้องมองผู้หญิงคนที่ดิ้นรนอยู่นั้นสักครู่ก็เอ่ยขึ้นว่าจะยอมให้ข้าช่วยไหมถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่นางคนนี้ตายแน่ๆสามีของคนที่ถูกผีเข้าซึ่งกำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงอยู่กับภรรยาของตนที่ดิ้นรนจนผ้าผ่อนจะหลุดออกมาอยู่แล้วก็ตะโกนบอกไปว่าถ้าช่วยได้ก็รีบเลยช่วยหน่อยเถอะลุงกล้าบอกให้ชาวบ้านหาขันตักน้ำมาให้ขันหนึ่งแล้วแกะเอาผ้าขาวม้าออกมาจากเอวมาพาดไว้เฉียงไหล่แล้วก็ยืนถือขันหลับตาภาวนาอะไรอยู่ครู่เป่าพรวดลงไปในขันน้ำนั้นแล้วเดินเข้าไปใกล้ๆคนที่โดนผีเข้าเทน้ำในขันนั้นราดศีรษะของคนที่ถูกผีเข้านั้นทันทีอีพริ้งที่โดนผีเข้ากาเหลือกดิ้นทุรนทุรายลงไปนั่งกับพื้นเหยียดขาฉี่ราดออกมาไม่นานก็ค่อยๆลืมตาขึ้นเมื่อเห็นว่าตัวเองอยู่ในอ้อมแขนประคองของผัวอยู่และมีชาวบ้านมากมายกำลังรุมล้อมตัวเองอยู่ก็แปลกใจกำลังจะเอ่ยปากถามผู้เป็นสามีแต่มีชาวบ้านคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆบอกอีพริ้งไปว่าแกโดนผีเข้าลุงคนนี้ช่วยแกไว้พูดจบก็ชี้มือไปทางลุงกล้าที่ยืนจ้องมองอยู่ไม่ห่างตั้งแต่นั้นมาลุงกล้าก็รับไล่ผีรักษาคนที่โดนของโดนคุณไสยกลายเป็นคนที่ชาวบ้านนับหน้าถือตาและให้ความเกรงใจกันเป็นอย่างมากเพราะว่าความเข้มขลังของคาถาอาคมของแกช่วงนี้ในหมู่บ้านเกิดเหตุการณ์ผีเข้าชาวบ้านบ่อยมากๆเหมือนกับว่าผีมาลองของจากอาจารย์เข็มวิชาอย่างอาจารย์กล้าแต่ไม่ว่าใครจะผีเข้าหรือถูกผีกวนอาจารย์กล้าก็สามารถขับไล่ได้อย่างสบายที่สำคัญการทำเสน่ห์ยาแฝดลุงกล้าหรือที่ชาวบ้านเรียกอาจารย์กล้าก็รับทำตอนแรกคนที่ไปรักษาก็ไม่ต้องเสียค่าครูหรือเสียเงินให้แต่ช่วงหลังมาอาจารย์กล้าจะเรียกเก็บเงินในราคาสูงเหมือนกันอ้างว่าเป็นค่าครูถ้าไม่เก็บจะทำให้ผิดครูการรักษาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรชาวบ้านทุกคนที่ไปให้อาจารย์กล้าช่วยก็เต็มใจจ่ายให้แม้เงินทองไม่มีก็ต้องไปหยิบยืมมาเพื่อจ่ายค่ารักษาหรือค่าครูของอาจารย์กล้าจนได้ชาวบ้านหลายคนเริ่มพูดกันว่าทำไมหมู่บ้านเราจึงมีผีเข้าผีทักบ่อยกว่าแต่ก่อนซึ่งหลายปีที่ผ่านมานั้นก็ไม่เคยมีเหตุการณ์ผีเข้าผีออกชาวบ้านแบบนี้เลยหลายคนก็คิดว่าเป็นเพราะอาจารย์กล้าหรือเปล่าแต่พวกที่ศรัทธาแบบหน้ามืดตามัวก็บอกว่าถ้าไม่มีอาจารย์กล้าเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านของเราพวกเราจะลำบากมากกว่านี้อีกชาวบ้านแบ่งกันเป็น2 ฝัก 2 ฝ่ายแต่ก็นิ่งเฉยไม่ได้ทำอะไรค่ำคืนหนึ่งที่ป่าช้าเก่าของหมู่บ้านมีเสียงร้องโหยหวนครวญครางด้วยความเจ็บปวดทรมานอาจารย์กล้าและพรรคพวกอีก3 คนนั่งอยู่กลางวงล้อมของสายสิญจน์กำลังเอาเทียนลนคางของศพที่ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดเสียงร้องนั้นขอร้องบอกให้อาจารย์กล้าหยุดแต่คนแบบอาจารย์กล้าหรือจะหยุดเขาลนเทียนที่คางของศพผีผู้หญิงตนนั้นอยู่ครู่ใหญ่ๆเมื่อได้น้ำมันที่พวกเขาต้องการแล้วอาจารย์กล้าก็หยุดลนแต่พวกเขาไม่หยุดแค่ลนเท่านั้นพวกเขายังทำสิ่งอื่นอีกนั่นคืออาจารย์กล้าเอาหม้อดินใบเล็กๆประมาณฝ่ามือออกมาวางไว้ข้างหน้าของตัวเองแล้วก็เริ่มบริกรรมคาถาภาษาแปลกๆของเขารัวเร็วยาวนานไม่นานนักศพผีนางนั้นก็ร้องโหยหวนและกลายสภาพเป็นเหมือนกลุ่มควัน
ลอยหายเข้าไปในหม้อใบเล็กนั้นอาจารย์กล้าเอาผ้าสีแดงมียันเขียนไว้เต็มมาปิดปากหม้อใบเล็กนั้นใช้ได้สายสิญจน์ผูกมัดปิดปากหม้อไว้บริกรรมอะไรอีกครู่เป่าพรวดลงไปที่หม้อดินนั้นเสียงร้องโหยหวนของผู้หญิงนั้นก็เงียบลงอาจารย์กล้าหัวเราะออกมาด้วยความพึงพอใจก่อนจะพากันเดินทางกลับบ้านของตนวันหนึ่งไอ้ทิ้งออกมาจากหาของป่าพร้อมกับเห็ดโคนดอกโตๆและน้ำผึ้งเกือบครึ่งถังสังกะสีหาบน้ำในสมัยนั้นเลยขณะเดินกลับบ้านไอ้ทิ้งก็บังเอิญเดินสวนทางกับอาจารย์กล้าผู้เรืองเวทกับพรรคพวกเมื่อเดินผ่านเข้ามาใกล้อาจารย์กล้าก็รับรู้ได้ว่าไอ้ทิ้งมันไม่ได้มาคนเดียวแต่มันมีพลายสาวสวยที่ล่องลอยอยู่ใกล้ๆกับไอ้ทิ้งคนอื่นอาจจะมองไม่เห็นแต่อาจารย์กล้ารับรู้ได้ว่าพลายสาวตนนี้มีฤทธิ์มีอำนาจมากพอดูที่สำคัญเป็นพลายที่ตายมานานนับเป็น100 ปีซึ่งถ้าแกได้มาเป็นทาสบริวารของแกจะทำให้สิ่งที่แกกำลังทำกับชาวบ้านอยู่ง่ายขึ้นอีกกว่าเดิมแน่ๆเดี๋ยวเจ้าหนุ่มอาจารย์กล้าเลี้ยงให้ทิ้งหยุดทิ้งมองไปที่อาจารย์กล้าแล้วก็พูดขึ้นว่าอาจารย์กล้ามีอะไรเหรอครับผมมีเห็ดโคนดอกใหญ่ๆกับน้ำผึ้งอาจารย์กล้าอยากได้อะไรครับเอาเห็ดโคนมาให้ข้าห่อหนึ่งไอ้ทิ้งห่อเห็ดโคนส่งให้อาจารย์กล้าและรับเงินจากอาจารย์กล้ามาโหตั้ง3 บาทเนี่ยสลึงเดียวก็พอครับไม่เป็นไรเอาไปเถอะอาจารย์กล้ารับเอาห่อเห็ดโคนมาแต่สายตายังจ้องไปที่พลายสาวแสนสวยตนนั้นอย่างไม่กระพริบตาเมื่อกลับไปถึงบ้านเรือนของตนอาจารย์กล้าก็สั่งให้พรรคพวกเตรียมของที่จะทำพิธีในคืนนี้เลยไอ้ทนลูกชายของอาจารย์กล้าก็ถามพ่อขึ้นว่าพ่อจ๋าจะเอาไปทำพิธีที่ไหนล่ะป่าช้าของหมู่บ้านพ่อก็จับเข้าไหจนจะหมดอยู่แล้วเหลือแค่ผีกิ๊กก๊อกที่พ่อปล่อยไว้ลูกชายอาจารย์กล้าถามผู้เป็นพ่อด้วยความประหลาดใจบ้านไอ้ทิ้งผู้เป็นพ่อตอบบ้านไอ้ทิ้งไอ้ทนทวนคำออกมาด้วยความประหลาดใจมึงรู้ไหมว่าทำไมเวลาทำอะไรก็แล้วแต่ไอ้ทิ้งถึงได้โชคดีเลือกสวนไร่นาของมันผลผลิตดีเยี่ยมเพราะมันมีนางพลายคอยช่วยเหลือมันอยู่พลายที่อยู่กับมันไม่ใช่พลายธรรมดาเป็นพลายอายุหลาย100 ปีถ้าข้าจับมาได้ลงอาคมเพิ่มหน่อยรับรองไร้เทียมทานเลยมึงจะทำอะไรก็จะกลายเป็นของกล้วยไปเลยพูดจบอาจารย์กล้าก็ยิ้มออกมาอย่างมีเล่ห์ในที่บ้านของไอ้ทิ้งค่ำคืนนี้มันเอาน้ำผึ้งป่าใส่แก้วเทน้ำต้มเดือดลงไปผสมแล้วก็บีบมะนาวลงไปในแก้วใช้ไม้ไผ่คนจนเข้ากันแล้วก็เอามาตั้งไว้ตรงโต๊ะที่มีห่อผ้าแดงที่ยายของมันมอบให้ก่อนตายแล้วมันก็พูดขึ้นว่าพี่มะลิมากินน้ำผึ้งจ้ะฉันปรุงให้พี่เรียบร้อยแล้วเมื่อมันพูดจบก็ปรากฏร่างของสตรีนางหนึ่งในชุดสบายเปิดไหล่สีขาวดิ้นทองทั้งชุดหน้าตาสวยสดงดงามยิ่งนักเมื่อหญิงสาวปรากฏขึ้นก็พูดกับไอ้ทิ้งว่าข้าว่าไอ้หมอผีกล้ามันต้องมีแผนการไม่ดีอย่างแน่นอนเหมือนมันจะเห็นข้าด้วยต้องระวังตัวนะทิ้งข้ารู้ว่ามันจับผีที่พอมีฤทธิ์ในป่าช้าหมู่บ้านไปเป็นทาสของมันใช้ทำเรื่องไม่ดีเหมยทิ้งได้ฟังก็พูดขึ้นว่าถ้าเป็นแบบนั้นพี่มะลิต้องระวังตัวนะพี่ฉันคิดว่าบ่ายวันนี้มันเห็นพี่มะลิด้วยพูดจบไอ้ทิ้งก็นิ่งคิดถึงอาการแปลกๆของอาจารย์กล้าตอนบ่ายวันนี้ขณะที่กำลังคุยกันอยู่นั้น
ลายมะลิก็พูดขึ้นว่ามีคนมาลองดีรอข้าอยู่นี่ข้าจะสั่งสอนมันพูดจบพลายมะลิก็ลอยออกไปทางหน้าต่างบ้านอย่างรวดเร็วจนมองไม่ทันไอ้ทิ้งไม่ได้ฟังคำสั่งของพี่มะลิของมันวิ่งลงเรือนไปตามทางที่มันเห็นพลายมะลิลอยไปไม่นานมันก็เห็นแสงไฟที่จุดไว้อยู่ไม่ห่างบ้านของมันเมื่อมันวิ่งเข้าไปมันก็เห็นอาจารย์กล้าไอ้ทนลูกชายและพรรคพวกรวมกัน4 คนนั่งอยู่ในวงสายศิลป์อาจารย์กล้ากำลังบริกรรมคาถาภาษาแปลกๆรัวๆเร็วๆแล้วไอ้กล้าก็ต้องตกใจเมื่อมีร่างของอมนุษย์6 ร่างดำทะมึนปรากฏขึ้นข้างหน้ากลุ่มคนที่นั่งอยู่ในวงได้สายศิลป์นั้นไอ้หมอผีชั่วมึงแช่คงเรียกกูออกมาทำไมผีในป่าช้าเขาอยู่กันดีพวกมึงก็ไปจับเขามาบังคับใช้ให้ทำชั่ววันนี้กูจะสั่งสอนพวกมึงเองพลายมะลิพูดจบก็พุ่งเข้าไปหาอาจารย์กล้าอย่างรวดเร็วปานลมพัดแต่ก็ต้องหยุดชะงักเมื่อเงาร่างของผีอาคมร่างดำทะมึนทั้ง6 ร่างปรากฏตัวล้อมรอบพลายมะลิเอาไว้พร้อมยกมือน่าเกลียดน่ากลัวของพวกมันขึ้นมาหมายจะจับตัวพลายมะลิเอาไว้แต่พลายมะลิกรีดร้องขึ้นด้วยความโกรธผีร่างดำอาคมทั้ง6 ตนนั้นกระเด็นกระดอนหายวับไปกับตาอาจารย์กล้าหัวเราะขึ้นด้วยความพอใจฤทธิ์แรงถูกใจกูนักแล้วอาจารย์กล้าก็โยนวัตถุชิ้นหนึ่งขึ้นไปลอยอยู่กลางอากาศข้างหน้าแค่มีดหมออาคมกระจอกของมึงคิดว่าจะทำอะไรกูได้พลายมะลิพูดขึ้นด้วยการเย้ยหยันใครว่าล่ะกูจะให้มันจัดการกับไอ้ทิ้งต่างหากล่ะพออาจารย์กล้าพูดจบมีดหมออาคมที่ลอยอยู่นั้นก็พุ่งเป็นแสงสีเขียวไปทางที่ไอ้ทิ้งยืนอยู่อย่างรวดเร็วอีหมอผีชั่วพลายมะลิพูดพร้อมกับลอยพุ่งตัวไปทางไอ้ทิ้งอย่างรวดเร็วแข่งกับมีดหมออาคมเล่มนั้นไม่ทันแน่รวดเร็วเหลือเกินพลายมะลิคิดในใจพร้อมกับพุ่งร่างเข้าไปขวางมีดหมอเล่มนั้นผลักร่างของไอ้ทิ้งให้ล้มลงมีดหมอปักเข้ากลางหลังของพลายมะลิลอยผ่านออกไปข้างหน้าพลายมะลิร้องโหยหวนออกมาด้วยความเจ็บปวดมีเปลวไฟสีเขียวลุกพลึบขึ้นทั่วร่างของพลายมะลิจนพลาย300 ปีล้มลงไปนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่กับพื้นดินไอ้ทิ้งรีบวิ่งเข้าไปหาพี่มะลิของมันแต่ก็โดนไอ้ผีอาคมร่างดำตะมึนตัวหนึ่งปรากฏตัวขึ้นขวางหน้าเอามือจับหมับเข้าที่คอของมันอย่างแรงยกลอยขึ้นเหนือพื้นดินไอ้ทิ้งเหมือนจะขาดใจตายเพราะขาดอากาศแต่พลายมะลิใช้เรี่ยวแรงที่มีพุ่งเข้าปะทะกับไอ้ผีอาคมตนนั้นจนมันแตกสลายหายไปในพริบตาพลายมะลิผลักไอ้ทิ้งให้ลอยไปกับลมอาคมที่เธอสร้างขึ้นลอยหายเข้าไปในบ้านของมันก่อนที่เธอจะหมดเรี่ยวแรงกลายเป็นกลุ่มควันลอยหายเข้าไปในหม้อใบเล็กที่อาจารย์กล้าเตรียมไว้ต่อไปมึงไปเป็นบริวารถ้ารับใช้กูจะลงอาคมเพิ่มให้มึงมีฤทธิ์มีอำนาจมากกว่าเดิมเมื่อพูดจบอาจารย์กล้าและพรรคพวกก็หัวเราะออกมาด้วยความสาสมใจไอ้ทิ้งสะดุ้งตื่นขึ้นมาในตอนบ่ายของอีกวันมันรู้สึกเจ็บที่ลำคอของมันพี่มะลิมันพึมพำออกมาแล้วมันก็ลุกพรวดพลาดขึ้นอย่างรวดเร็วรีบวิ่งเข้าไปที่บ้านของนายบ้านเล่าเรื่องทั้งหมดที่อาจารย์กล้าได้ทำกับชาวบ้านไว้คือปล่อยผีออกอาละวาดตัวเองก็ทำเป็นเหมือนมาช่วยชาวบ้านแต่ทั้งหมดเป็นแผนชั่วของอาจารย์กล้าคนนั้นนั่นเองเมื่อในบ้านได้ฟัง
ก็สะบัดออกมาว่ากูว่าละแต่ก่อนที่พวกมันยังไม่มาหมู่บ้านเราสงบร่มเย็นผีเข้าผีออกชาวบ้านก็ไม่มีแต่พอพวกมันมาชาวบ้านโดนผีเข้าเกือบทุกวันโดนของโดนคุณไสยก็มีวันเว้นวันแบบนี้เอาไว้ไม่ได้แล้วเราจะทำยังไงล่ะอาจารย์กล้ามันมีอาคมเข้มขลังนะแล้วยังมีผีเป็นบริวารแบบนี้เราจะทำยังไงชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นเราก็บุกไปตอนนี้แหละกลางวันแสกๆแบบนี้ดูสิว่ามันจะทำอะไรได้พูดจบในบ้านและชาวบ้านที่เป็นชายชะกันกลุ่มใหญ่อาวุธครบมือทั้งปืนแก๊ปมีดพระหน้าไม้ก็มุ่งไปที่บ้านของอาจารย์กล้าในบัดเดี๋ยวนั้นเลยไม่นานทุกคนก็มายืนอยู่หน้าบ้านของอาจารย์กล้านายบ้านก็ร้องตะโกนขึ้นว่าไอ้กล้ามึงออกมาไอ้หมอผีชั่วกูรู้หมดแล้วว่ามึงทำอะไรเมื่อผู้ใหญ่บ้านพูดจบก็มีลมพัดกันโชกขึ้นมารอบๆอย่างรุนแรงจนหลายคนเซถลาตามแรงลมนั้นแล้วก็ปรากฏควันพวยพุ่งกระจายไปทั่วบริเวณเป็นผลให้บรรยากาศรอบๆบ้านของอาจารย์กล้ามืดมิดลงอย่างรวดเร็วแสงแดดที่สาดส่องลงมาตอนนี้ถูกบดบังด้วยกลุ่มควันสีดำที่พวยพุ่งออกมาไม่หยุดจนในที่สุดบรรยากาศรอบๆก็เป็นเหมือนกลางคืนมืดมิดในทันทีพวกมึงอยากตายนักกูก็จะจัดให้กูทำให้ร้างมาหลายหมู่บ้านแล้วพวกมึงก็มาเป็นผีทาสกูก็แล้วกันพูดจบก็หัวเราะก้องกังวานอย่างผู้มีชัยหนีไปทิ้งพาทุกคนหนีไปถ้ามันสะกดข้าได้ทุกคนลำบากแน่ๆมันเป็นเสียงของพลายมะลิเมื่อเธอพูดจบก็ร้องโหยหวนออกมาด้วยความเจ็บปวดทรมานเมื่อทิ้งได้ยินมันก็วิ่งเข้าไปที่บ้านของอาจารย์กล้าทันทีแต่พอมันจะก้าวขาขึ้นบันไดมันก็ต้องกระเด็นออกมา 3-4 วาได้ลงไปนอนจุกอยู่บนพื้นดินและมันก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนของพี่มะลิของมันด้วยความเจ็บปวดทรมานตอนนี้ทิ้งลุกขึ้นมามองขึ้นไปบนบ้านของอาจารย์กล้าด้วยความโมโหขีดสุดเพราะมันเป็นห่วงพี่มะลิของมันโถมวิ่งเข้าไปในบ้านของอาจารย์กล้าด้วยความโมโหและรวดเร็วพอไปถึงบันไดบ้านมันกระโดดพรวดเดียวก็ขึ้นไปยืนอยู่บนชานเรือนของอาจารย์กล้าร่างดำทะมึนสองร่างก็กระโจนเข้ามาขวางหน้ามันทันทีพร้อมกับยกมือขึ้นหมายจะบีบคอของไอ้ทิ้งให้หักตายคามือของพวกมันแต่พวกมันก็ต้องกระเด็นกระดอนออกไปแต่กระจายเป็นเศษดินที่สร้างพวกมันขึ้นมาตอนนี้ไอ้ทิ้งไม่ใช่ไอ้ทิ้งคนเดิมเพราะถ้าเมื่อมันโกรธเกลี้ยวขึ้นมาเมื่อไหร่ใครก็หยุดมันไม่อยู่เหมือนฉายาเด็กผีของมันที่เพื่อนๆตั้งให้ไอ้ทิ้งถีบประตูบ้านของอาจารย์กล้าทีเดียวประตูพังลอยเข้าไปปะทะเข้ากับตัวของอาจารย์กล้าที่นั่งทำพิธีอยู่กับไอ้ทนลูกชายและพวกอีก2 คนทุกคนล้มละเนระนาดลงไปคนละทิศคนละทางอย่างไม่เป็นท่าไอ้ทิ้งจ้องมองหม้อไหที่เรียงรายอยู่ในบ้านหลังใหญ่ของอาจารย์กล้าเต็มไปหมดมันจับเอาไม้เท้าหัวงูของอาจารย์กล้าที่วางพิงไว้หน้าหม้อไหเหล่านั้นแล้วลงมือฟาดทุบหม้อไหทุกหม้อที่มันเห็นไอ้ทนกับพวก2 คนลุกขึ้นได้วิ่งเข้ามาคว้าไม้คมแฝกที่พวกมันใช้เป็นอาวุธเงื้อง่าฟาดไปที่หัวของไอ้ทิ้งอย่างแรงพวกมันคิดว่ามันจะเห็นไอ้ทิ้งลงไปนอนดิ้นพรวดๆอยู่บนพื้นบ้านแต่พวกมันคิดผิดไม้ที่มันฟาดลงมาหักสะบั้นไอ้ทิ้งหันหน้าไปมองคนที่ตีหัวมันด้วยความโมโหจนขาดสติไอ้ทิ้งฟาดฝ่ามือเข้าที่กกหูของไอ้ทนทีเดียวมันก็หลับกลางอากาศ
หน้ากระแทกลงไปบนพื้นบ้านของมันอย่างแรงอีก2 คนก็ไม่ต่างจากไอ้ทนคือนอนสลบอยู่กับที่แบบนับ10ก็ฟื้นยากเลยครับไอ้ทิ้งกระหน่ำทุบหม้อไหที่มันเห็นจนแตกย่อยยับไม่เหลือสักใบเดียวไม่นานก็มีกลุ่มควันนับ10นับร้อยพวยพุ่งออกมาจากหม้อไหที่แตกนั้นพุ่งตรงไปทางอาจารย์กล้าที่ยืนพนมมือไหว้พระเวทตาค้างอยู่แต่ก็สายไปแล้วกลุ่มควันเหล่านั้นพาร่างของอาจารย์กล้าลอยออกไปนอกหน้าต่างบ้านลอยสูงขึ้นจนเทียมยอดไม้แล้วก็ปล่อยลงไปกระแทกพื้นดินอย่างแรงเลือดไหลทะลักออกปากจมูกตาเบิกโพรงสิ้นใจตายไปในทันทีนั้นเลยครับกลุ่มควันที่กระจายอยู่รอบๆก็พวยพุ่งไปทางป่าช้าของหมู่บ้านอย่างรวดเร็วบรรยากาศอึมครึมก็ค่อยจางหายไปเป็นบรรยากาศอันแจ่มใสของยามบ่ายเหมือนปกติทุกคนมองไปที่ไอ้ทิ้งเด็กผีฉายาตอนเด็กๆของมันได้กลับมาสู่หัวสมองของทุกคนที่เห็นการกระทำของมันเมื่อไม่นานมานี้ไม่นานญาติพี่น้องลูกเมียของกลุ่มคนที่มากับอาจารย์กล้าตอนนี้มารวมกันอยู่บ้านอาจารย์กล้าครบครันเมียของอาจารย์กล้ากอดศพผัวร้องไห้ปานใจจะขาดไม่นานนี้ทนลูกชายของอาจารย์กล้ากับพวกอีก2 คนก็ฝืนเดินโซซัดโซเซเข้าไปนั่งคุกเข่าอยู่หน้าศพของพ่อคำกล่าวของคนโบราณที่พูดว่าหมองูตายเพราะงูหมอผีก็ตายเพราะผีฉะนั้นชาวบ้านมองดูด้วยความสมเพชไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อจะไล่ให้ไปจากหมู่บ้านก็จะดูใจดำกันเหลือเกินถ้าจะให้อยู่ก็ไม่รู้ว่ากลุ่มคนเหล่านี้จะมีพิษสงอะไรอีกหรือไม่นายบ้านพูดขึ้นทำลายความเงียบงันนั้นว่าพวกแกจะเอายังไงต่อไอ้ทนลูกชายของอาจารย์กล้าก็พูดขึ้นทางน้ำตาว่าพวกเราจะไปจากที่นี่แต่ขอทำศพของพ่อเสร็จก่อนมันเงยหน้าขึ้นมองหน้าชาวบ้านทุกคนแล้วไปหยุดอยู่ที่ไอ้ทิ้งมันมองด้วยสายตาอันอาฆาตแค้นถึงที่สุดแล้วไอ้ทิ้งก็ได้ยินเสียงกระซิบของหญิงสาวที่มันคุ้นเคยดังขึ้นว่ากลับบ้านกันเถอะแล้วก็มีเสียงหัวเราะเบาๆแทรกกับเสียงพูดขึ้นมาอีกว่าบอกแล้วอย่าให้หลอกโมโหจะหาว่าหลอกไม่เตือนแล้วเสียงหญิงสาวใสไพเราะนั้นก็หัวเราะเบาๆยาวนานไอ้ทิ้งลาชาวบ้านเดินกลับบ้านของมันพร้อมกับความคิดที่ว่าชีวิตของมันไม่มีใครผีนางพรายตัวนี้เหมือนพี่สาวของมันช่วยเหลือมันทุกอย่างดังนั้นถ้าจะทำร้ายเธอก็ต้องข้ามศพของมันไปก่อนแล้วมันก็คิดต่อไปอีกว่าผีฆ่าใครอย่าแตะแล้วมันก็ทอดถอนใจเดินกลับบ้านไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายแยกไม่ออกเมื่อท่านผู้เฒ่าเล่าจบไอชาก็พูดขึ้นว่าโหแล้วผีพรายแบบนี้จะหาได้จากที่ไหนเหรอผู้เฒ่าอยากได้บ้างผู้เฒ่ามองหน้าไอชาแล้วก็พูดขึ้นว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเหมือนกรงกรรมสายใยใช่ว่าใครก็จะมีใครจะได้มาง่ายๆหรอกหำน้อยเอ้ยผมกับไอชามองหน้ากันแล้วต่างคนก็ต่างคิดไปกันคนละเรื่องผมนั้นคิดว่าต่อให้เป็นผีหรือคนถ้าทำดีให้กันหวังดีต่อกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็อยู่กันได้อย่างมีความสุขที่สุดแล้วครับคลิปหน้าผมจะนำเรื่องราวที่ผมได้ยินได้ฟังจากคนเฒ่าคนแก่ที่เล่าให้ผมฟังมานำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้เพลิดเพลินกันอีกนะครับฟังจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดติดตามช่องไทยสารแนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันสุดท้าย
ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่วันที่ดีมากๆทุกวันและทุกๆวันไม่มีหมดมีสิ้นกันเลยนะครับ